วันนี้เรากลับมากับรายการ MBTI คลองไม่ไหลไข่ไม่มีรายการที่เราจะมาพูดถึงบทบาทของฟังก์ชันในแต่ละตำแหน่งครับตามสัญญาครับ Type ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้คือ ISFJ และบทบาทฟังก์ชันของพวกเขาครับสำหรับ ISFJ ฟังก์ชันแรกของเขาคือ Introvert Sensing ฟังก์ชันที่ 2 Extrovert Feeling ฟังก์ชันที่ 3 Introvert Thinking และฟังก์ชันที่ 4 Extrovert Intuition ครับ Introvert Sensing ของ ISFJ ในเมื่อคุณสมบัติของ Introvert Sensing คือการเก็บจำและใส่ใจในรายละเอียดทำให้ ISFJ ผู้ที่มี SI เป็นฟังก์ชันแรกคือ Type ที่โหดจัดในด้านนี้ Type 1 เลยครับซึ่งรายละเอียดดังกล่าวมาได้ทุกแนวครับเช่นรายละเอียดในหนังสือรายละเอียดของเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นหรือรายละเอียดของคนคนหนึ่งหรือสังคมหนึ่งเป็นต้นถ้าหากว่าเป็นรายละเอียดในหนังสือเขาก็จะจำดีเทลในหนังสือนั้นได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะถ้าเขาชอบหนังสือเล่มนั้นถ้าเป็นรายละเอียดของเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเขาก็จะจำได้ถึงทุกอย่างที่เขาประสบเห็นหรือได้ยินมาครับถ้าหากว่าเป็นรายละเอียดของบุคคลหรือสังคมหนึ่งหากอยู่ในเรดาร์ SI เขาพอดีเขาก็จะจำได้เช่นกันครับยกเว้นว่าเขาไม่อยากจำทั้งหมดนี้คือความสามารถของ Introvert Sensing หรือ SI ของ ISFJ ครับ Extrovert Feeling ของ ISFJ Extrovert Feeling ของ ISFJ จะทำงานเป็นมือขวาซ้ายให้กับ Introvert Sensing ของเขาซึ่งคุณสมบัติของ FE คือการเป็นแฟ้มเก็บความรู้สึกทุกประเภทพอเอามาผนวกกันกับ Introvert Sensing หรือ SI เขาจึงสามารถจำทุกความรู้สึกที่เป็นรูปแบบแฟ้มได้สุดติ่งมากๆเลยครับนี่จึงเป็นสาเหตุที่ ISFJ ในชีวิตจริงบางคนจึงรู้ว่าคุณอยากได้อะไรโดยที่คุณยังไม่ได้เอ่ยปากขอเขาด้วยซ้ำครับเคยไหมครับแค่พูดลอยๆว่าอยากกินฮอทดอกจังอะไม่ได้ต้องการเดี๋ยวนั้นหรอกแค่อยากเฉยๆเผอิญว่าเพื่อนคุณที่เป็น ISFJ นั่งข้างๆพอดีสิครับวันรุ่งขึ้นตั้งอยู่ตรงหน้าเลยครับ3ห่อโอดจัดประหลัดบอกนี่มันอะไรกันครับเนี่ยถ้าหากเขาใช้ด้วยความดีจริง ISFJ คนนั้นคือบุคคลที่หัวใจอ่อนหวานมากๆเลยครับแต่ถ้าหากเขาใช้อย่างไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเขาจะกลายเป็นบุคคลที่ไม่มีใครอยากคบหาด้วยทันทีครับ FE ของ ISFJ จะทำงานคู่กับ Critical Parent Function ของเขา Introvert Feeling ครับ Introvert Thinking ของ ISFJ ทักษะการวิเคราะห์และเครือข่ายความเข้าใจของ ISFJ ใหญ่กว่าที่หลายคนคิดนะครับ ISFJ ใช้ Introvert Thinking กับหลายสิ่งหลายอย่างความรู้คนสัตว์งานบ้านงานประจำกีฬาและอื่นๆอีกมากมายสิ่งนี้ทำให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เขารับเข้ามาอย่างละเอียดคมกริบและแตกฉานรวมถึงมีความรู้รอบด้านมากกว่าที่หลายคนจะคาดถึงในเว็บแรกครับเมื่อเอามาใช้รวมกับ Introvert Sensing และ Extrovert Feeling เขาจะกลายเป็น Type ที่ทรงพลังมากๆในสิ่งที่ตนสนใจครับลองคิดตามดูครับตอนนี้เขาจำได้แล้วว่าเราชอบฮอทดอกใช่ไหมครับเขาสามารถวิเคราะห์ต่อไปได้ครับว่าทำไมเราถึงชอบฮอทดอกเป็นเพราะความเค็มหรือเปล่าหรือว่าความเผ็ดหรือเพราะชีสเยอะหรือน่าจะทั้งหมดเลยเมื่อตั้งสมมุติฐานเสร็จแล้วเขาก็อาจจะซื้อหรือพาเราไปกินในสิ่งที่เราไม่เคยกินมาก่อนเลยแต่ทำไมรสชาติตรงสเปคเราหมดเลยฟะเป็นไปได้ยังไงถ้าเกิดมันตรงสเปคอย่างที่ผมว่าจริงๆแปลว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าเราชอบตามที่เขาได้ตั้งสมมุติฐานเอาไว้ฉะนั้นเขาจึงสามารถเก็บข้อมูลชิ้นสำคัญอันนี้ที่บอกว่าเราชอบแนวไหนไปไว้ใน Introvert Sensing และเครือข่ายความเข้าใจของเขาได้ทันทีครับ Extrovert Intuition ของ ISFJ ISFJ ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องจินตนาการและความเป็นไปได้ใช่ไหมครับเพราะ Extrovert Intuition อยู่ต่ำเกินเลยทำให้ ISFJ ขาดทักษะด้านการต่อจิ๊กซอว์ที่ดูเหมือนจะต่อกันไม่ได้ไปทั้งที่จริงๆแล้ว
มันต่อกันได้ครับดูจักรวาลมาเวลเป็นตัวอย่างครับอะไรที่ดูไม่เข้ากันดันเข้ากันเฉยเอาเทพฝั่งนอร์สมาเจอกับเทพฝั่งกรีกอย่างเงี้ยหรือเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยไปอยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่2ก็อีกอันหรือเอาบางส่วนจาก2ตัวอย่างนี้มาประกบคู่ก็ได้เหมือนกันอีกนี่คือตัวอย่างการใช้ Extrovert Intuition ที่ตึงจัดมากถ้าว่าคือสิ่งที่ ISFJ ขาดหายไปอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้ ISFJ ไม่เก่งด้านนี้ก็เพราะ SI ของเขาเนี่ยแหละครับถ้าปัญหาของ INFJ อย่างผมด้วยแหละครับคือการยึดติดกับแผน100 ฉบับจนปรับตัวตามสถานการณ์ไม่ได้ปัญหาของ ISFJ ก็คือการยึดติดกับข้อเท็จจริงที่ตนเรียนรู้มาจนไม่กล้าออกจากโซนนั้นครับพอเขาไม่กล้าก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยได้ใช้ NE พอไม่ค่อยได้ใช้ NE มันจึงอยู่ในสภาพเดิมไม่มีการพัฒนาขึ้นครับบทสรุปก็คือเพราะ Extrovert Intuition ที่อยู่ต่ำไปและเพราะความไม่กล้าที่จะต่อยอดจาก SI ของเขาทำให้ ISFJ ไม่ช่ำชองในเรื่องจินตนาการและความเป็นไปได้ครับอันนี้ผมขอเพิ่มเติมหน่อยผมไม่รู้ว่าทีมงาน Marvel เขา type อะไรนะครับแต่ที่แน่ๆคุณลุงสแตนลีย์ของเราเนี่ย type ENTP ครับตรงกันข้ามกับ ISFJ จุดแข็งจุดอ่อนสลับกันหมดครับเกรดเล็กเกรดน้อยเพื่อจะเป็นประโยชน์ครับโอเคครับพาร์ทแรกก็เท่านี้แหละครับเดี๋ยวเรามาต่อ Shadow Function กันในพาร์ทที่2ครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ซับและระฆังครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ